สวัสดีครับพี่ต้นไม้ทำอะไรครับจะแกะ A B C แกะ A B C แกะแล้วต่อใหม่ได้ไหมครับได้ตอนนี้พี่ต้นแกะ A B C นะคะนี่มีสีสันสวยงามเลยเดี๋ยวเราจะแบ่งแยกสีก่อนใช่ไหมครับใช่เดี๋ยวให้พี่ต้นแกะให้หมดก่อนนะตอนนี้แกะออกมาก่อนอันนี้นะคะเป็นตัวอักษรนะคะเป็นจิ๊กซอว์ต่อได้มีสีสันสวยงามเลยมีสีอะไรบ้างเอ่ยมีสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงนะอยากyellow โอ้สีเขียวเดี๋ยวฉันทำก่อนสีเขียว green สีส้ม orange สีเขียว green แม่ซ้ำอีกแล้วต่อไปเป็นสีฟ้าอะไรเอ่ยblue นะคะนี่นะคะพี่ต้นแกะหมดหรือยังเอ่ยอีกนิดนึงนะคะอีก6ตัวตอนนี้แกะออกหมดแล้วพี่ต้นคนสิลูกคนแยกสีก่อนตอนนี้พี่ต้นจะแยกสีเอาสีอะไรก่อนเอ่ยสีเหลืองยังไม่ต้องต่อแยกเฉยๆแยกก่อนลูกแยกสีก่อนครับแยกแล้วเนี่ยตอนนี้แยกสีอันนี้เป็นสีเหลืองได้สีเหลืองแล้วแยกไว้ก่อนครับต่อไปแยกสีเขียวมีอะไรบ้างเอ่ยต่อไปแยกสีเขียวกรีนนะคะสีเขียวกรีนสีเขียวเยอะเลยเหรอมีกี่อันเนี่ยนับได้ไหมเอ่ยแยกมาให้หมดก่อนแยกก่อนแยกตัวอะไรอีกตัวหนึ่งใช่นี่นะคะอันนี้สี3 4 5 6 7 8 9 10 11 12สีเขียวมี12สีเหลือง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เท่ากันต่อไปสีอะไรคะสีบลูสีบลูฟ้านะคะตอนนี้เราจะรวมสีบลูไว้ด้วยกันเดี๋ยวพี่ต้นจะตัดเป็นลูกหนอนยาวๆครับสีบลูต่อไปเหลือสีสุดท้ายสีอะไรเอ่ยสีบลูสีสุดท้ายสีอะไรครับสีนี้มีอยู่4สีนะคะมีสีอันนี้สีอะไรครับนี่ออเรนจ์ไม่ใช่ส้มหรือแดงสีอะไรครับสีแดงอ่อนหรือเปล่าสีแดงเรดนะคะสีแล้วต่อไปจะท่องจะต่อนะคะต่อตาม A B C สิครับ A B C เอา A มาก่อน A อยู่ไหนเอ่ยเราต้องต่อตามตัวอักษรไล่ตามลำดับ A อยู่ไหนพี่ต้นดูซิ A อยู่ไหนครับตัวนี้เอา A เล็กหรือ A ใหญ่มันมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะคะเอา A ใหญ่ก่อนลูก A ใหญ่สีน้ำเงินเห็นไหมครับ A อยู่ไหน A เอา A มา B ตัวใหญ่อยู่ไหนเอา B มาสิครับ B สีน้ำเงินลูก B สีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ยB มาแล้ว A B ต่อไปตัว C C มี2ตัวเราเอามาตัวเดียวก่อนครับเอามาตัวเดียวก่อน C C ต่อลูก C ครับC C ตัวใหญ่C ใหญ่แล้วครับต่อได้เลยครับ C ต่อไป D ต่อไปกวางต่อไป D มาแล้ว D ด็อกหมา D E อยู่ไหนเอ่ย E อะไรนะ E elephant ช้างใช่ไหมครับ E F อะไรนะ F อะไรเอ่ยสมุด F fish ปลา F แล้วตัวอะไรต่อครับ F แล้วก็ตัว H H H สีฟ้าไม่มีแล้วนี่ H มันอยู่ไหนนะ H horse นี่หรือเปล่า no นู่นไงมันอยู่กับสีแดงเรดนู่นไง H อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้ H no ถูกต้อง it's very good ครับต่อยาวได้เลยครับ H หรือจะต่อเป็น2แถวต่อเป็นยาว H I รู้จักตัว I ไหมเอ่ยรู้จัก
ไอสีแดงเรดครับไอไอไอมาแล้วไอต่อไปเจอยู่ไหนเจสีแดงเยี่ยมมากนั่นไงเจอแล้วเจมาแล้วเจนี่อะไรนะเจจักใช่ไหมเจจักเหยือกน้ำเคอยู่ไหนว้าวเคมันอยู่ไหนเนี่ยสีแดงเคมันสีแดงนี่ไงเห็นตัวเคอย่างนู่นไงเคใหญ่ลูกเคโอเคแคนการูอะไรตัวนี้ใหญ่นะเคแคนการูจิงโจ้ใช่ไหมจิงโจ้คือแอลต่อไปตัวแอลอยู่ไหนแอลสีแดงแอลno yes ถูกต้องต่อไปตัวอะไรM มังคีลิงอยู่ไหนเนี่ยMสีอะไรตัวสีโอ้ยMสีเขียวนั่นไงแม่นกเห็นแล้ว M อยู่ไหน M เมอร์มังคีอันนั้นตัว N snake ครับ no ไม่ใช่ตัว M อยู่ไหนM มาแล้ว M มังคีลิงหันหัวกลับซิมันตอบผิดแล้ว M M แล้วอะไรอีก M แล้ว N มาแล้ว N nose จมูกใช่ไม่ใช่ M N O octopus ปลาหมึกตัวนี้ก็เหรอเอา O มาตัวหนึ่ง O ต่อสิ O octopus octopus ปลาหมึกP แพนด้าใช่เลย P yes ต่อเลยครับ P นี่มาตัวอะไร P มาแล้ว P แล้วตัวอะไรต่อนะ P แล้วตัว Q อยู่ไหนเอ่ยพี่ต้นรู้จัก Q ไหมครับ Q อยู่ไหน Q สีเขียว Q มีหางด้วยนะ no อันนั้นyes Q มาแล้ว Q แล้วตัวอะไรต่อ Q แล้วอะไรเอ่ย R หรือเปล่า yes R rainbow no R ตัวใหญ่ก่อนครับอันนั้น R ตัวเล็กเอาไว้ที่หลัง R อยู่ไหน R มาแล้ว R พี่ต้นต่อ R แล้วแล้วตัวอะไรต่อนะ S สีเหลืองเยลโล่นี่ไง S พี่ต้นเหลือง S yes ถูกต้องเอามาใส่เลย S ใส่เลยครับตัวนี้ตัวS snake snake งูใช่ไหมใช่ตัวอะไรT ตัว T อยู่ไหน T ตัวไหนตัวไหนเอ่ยสีอะไรT เหลืองเยลโล่นี่ไงเจอแล้วพี่ต้นเห็นไหมนี่แล้วป่ะเอาตัวใหญ่ครับพิมพ์ใหญ่ yes ถูกต้อง S ต่อไป T ไหน U ต่อไป U umbrella U เห็นหรือยังครับ U สีเหลืองเยลโล่ U ลูกเห็นไหมครับพี่ต้นไม่รู้จะถูกต้องU นึกว่าไม่รู้จัก U แล้วจะเอากลับไปเรียนใหม่ V หา V สีเหลืองนั่นไงถูกต้อง V แวนรถตู้ใช่ไหมครับใช่ V R S T U V W สีเหลือง W ถูกต้อง X อยู่ไหนเอ่ย X มา X อันนี้ตัวใหญ่ใช่เอาใส่เลย X Y and Z ไม่มีนี่นามีถึงแค่ X เองเลขชุดหนึ่งจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะมาต่อพิมพ์เล็กกันพิมพ์เล็ก A มาแล้วB ตอบเป็นถูกแล้วครับต่อไป C อยู่ไหน C อยู่ไหนเอ่ย C เอามาเลยคุณหมอเหยียบนะC คุณหมอมาทางไหนC
คุณหมอคุณหมอ C แล้วก็ตัวดีด็อกหมา คือตัวเล็ก ดีด็อกหมาดีเฮ้ย เอ้ย ตัวนี้เหมือนกับ ดี นี่ แล้วต่อไปตัว E อยู่ไหนเอ่ย E สีฟ้าไงลูก E สีฟ้า blue E elephant ช้างตัวใหญ่ E ต่อไป อันเนี้ยเป็นตัวอะไร E ครับ อีตัวนี้เหรอ E พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ E และ F F เหรอ F มาแล้ว อยากพูดแต่ไอตัวอะไร F แล้วก็ Hช็อต H อันไหน H I ใช่ I เนี่ยตัวอะไร อันนั้น L ครับ อันนั้น L I ก่อน I J ครับ J K อยู่ไหนเอ่ย K สีแดงเรส K ใช่ K แคนการู อันนี้ตัวใหญ่ ตัวเล็กครับ K ตัวเล็กยาวหรือเปล่า K ใส่ลงไปใส่ให้ถูกครับ K L ตัว Lเล็กครับ เหมือนตัว I เลยไหมใส่เล เห ย มือนอ่ะ ใส่เลยครับ คือว่าเหมือน L M สีอะไร M สีกรีน F ตัวนี้ M ตัวไหนโนอันนั้นโนอันนั้น N M มีสองอยาก N ต่อไปตัว N ตัว N หรือเปล่า เย่โออยู่ไหนกลมๆคล้ายๆซิโร่เลยโอเราโออ้วนหรือยังโอไม่กินอาหารผอมเลยโอพี่ต้นโอตัวไหน โอ นี่ ปุช นี่ ป เหร ลา อ หมึกโอพี่ พี่ไหน พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนสีกรีนพี่ ตัวไหนพี่หรือเปล่า นั่นแหละถูกต้อง ต่อไปตัว พี่ อะไร อะไรพี่คิวคิวตัว นี่หรือเปล่า ใช่ครับใส่ลงไปเลย ตัวเล็กอ่ะ พิมพ์เล็กไงS อยู่ไหนเอ่ย นี่ ใช่ S S จะใส่ได้ไหมหมุนนะคะหมุนใส่ได้แล้วเย่ S T ไหนใช่ T U ถูกต้องครับ U V โอ้นี่ จะเสร็จแล้วเหลืออีก2ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ เก่งจังเลย W แล้วก็ X Y and Z หายนะคะนี่นะคะพี่ต้นไม้ต่อเสร็จแล้วอยากต่อแบบยาวๆนะคะมันยาวมากเลยมันหายไป2ตัวนะคะชุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามช่องพี่ต้นไม้กับน้องมีตัง 2TR Story ด้วยบ๊ายบายเล่นรถไฟต่อบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า